ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับน้ำอู่นเป็นเขื่อนเก็บน้ำแห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เชื่อมต่อไปถึงแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมและมีลำน้ำสาขาไหลลงหนองหานจังหวัดสกลนครที่2 ฝั่งลำน้ำอู่นเต็มไปด้วยเรือกสวนไร่นาแต่ด้วยความที่พื้นที่มีลักษณะเป็นแอ่งสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีการสร้างเขื่อนน้ำอู่นเวลาฝนตกหนักจึงมักเกิดน้ำท่วมเป็นประจำทำให้พืชผลเสียหายและช่วงขาดฝนก็แห้งแล้งจนไม่มีน้ำเพียงพอต่อการทำเกษตรกรรมแต้มและสวย2 ผัวเมียชาวนาที่อาศัยอยู่แถบลำน้ำอู่นตั้งแต่ก่อนที่เขื่อนจะถูกสร้างขึ้นและพึ่งพาแม่น้ำสายนี้ในการเพาะปลูกเช่นเดียวกับชาวบ้านคนอื่นๆทั้งคู่ปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่ในพื้นที่นาที่พ่อแม่แบ่งให้ซึ่งห่างไกลจากตัวชุมชนหน้าแล้งปีนี้สาหัสกว่าทุกทีน้ำในแม่น้ำอู่นแห้งขอดพืชผักที่ชาวบ้านลงทุนลงแรงปลูกไว้ก็ค่อยๆแห้งเหี่ยวตายชาวบ้านหลายคนต้องจำใจทิ้งที่นาแล้วเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปรับจ้างใช้แรงงานหาเงินมาประทังชีวิตแต้มและสวยเองก็มีชะตากรรมเช่นเดียวกันปีนี้แห้งแล้งเหลือเกินข้าวที่ปลูกไว้ก็ยืนต้นตายหมดเห็นทีพี่จะต้องไปทำงานก่อสร้างในเมืองเหมือนคนอื่นเขาแล้วแหละจะดีล่ะพี่ฉันเองก็เพิ่งท้องอ่อนๆจะตามพี่ไปทำงานด้วยก็คงจะลำบากเอานะจ๊ะเอาอย่างนี้สิสวยก็กลับเข้าไปอยู่กับพ่อแม่ในหมู่บ้านก่อนพี่จะเข้าเมืองไปทำงานคนเดียวแล้วพอถึงหน้าฝนน้ำมากพอทำนาพี่ก็จะกลับมาเอาอย่างนั้นก็ได้จ้ะพี่ดีกว่ารอให้อดตายกันหมดสวยอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะพี่จะตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อไอ้ตัวเล็กของเราในเย็นวันเดียวกันขณะที่บรรยากาศกำลังโผล่เพลพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าสวยกำลังทำกับข้าวอยู่ใต้ถุนบ้านแต้มเองก็กำลังผ่าฟืนอยู่ที่หน้าบ้านจู่ๆก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของพวกเขาลักษณะท่าทางการแต่งตัวค่อนข้างมีภูมิฐานหน้าตาดูเป็นคนจิตใจดีลุงคนนั้นจ้องมองมาที่แต้มด้วยแววตาที่อ่อนโยนไอ้ทิศเอ้ยลุงถามทางหน่อยสิหมู่บ้านน้ำอู่นน่ะอยู่อีกไกลไหมพอดีลุงจะมาเยี่ยมเพื่อนเกลยลุงอยู่ที่หมู่บ้านนั้นน่ะเดินล้อแม่น้ำอู่นไปอีก 2-3 โลนี่แหละลุงว่าแต่ลุงมาจากไหนล่ะครับอ๋อลุงมาจากหนองหานน่ะว่าจะมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเพื่อนมันหน่อยเห็นว่าปีนี้แล้งจัดนี่ใช่ครับลุงแต่ตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วกว่าจะถึงหมู่บ้านน้ำอู่นคงมืดค่ำลุงแวะพักกับพวกฉันก่อนดีไหมพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อลุงต้องขอรบกวนพวกเองหน่อยแล้วแหละคืนนี้นะด้วยเหตุนั้นลุงแปลกหน้าจึงได้เข้ามาพักค้างแรมที่บ้านของแต้มและสวยได้จัดที่นอนบนเรือนให้กับชายแก่แต่ชายแก่คนนั้นกลับปฏิเสธและขอนอนตรงแคร่ที่ใต้ทุนบ้านเขาขอให้แต้มช่วยก่อกองไฟเพื่อไล่ยุงและแมลงให้เท่านั้นแกให้เหตุผลว่าแกเป็นคนนอนกรนเสียงดังเกรงว่าจะรบกวนแต้มและสวยหากขึ้นไปนอนด้วยกันบนเรือนตกดึกคืนนั้นแต้มที่กำลังนอนหลับก็ต้องสะดุ้งตื่นเนื่องจากได้ยินเสียงกรนดังมาจากใต้ถุนบ้านเขาคิดในใจว่าถ้าลุงแกกรนเสียงดังขนาดนี้ก็ดีแล้วที่แกไม่ได้ขึ้นมานอนบนบ้านด้วยแต่ด้วยความเป็นห่วงแ
ต้มจึงแอบมองหลอดช่องพื้นไม้กระดานดูว่าลุงแกจะนอนหลับสบายดีอยู่หรือเปล่าแต่เขาต้องตกใจสุดขีดเมื่อสิ่งที่อยู่ใต้ถุนบ้านนั้นไม่ใช่ลุงแปลกหน้าแต่อย่างใดแต่มันคืองูขนาดมหึมาเกล็ดสีดำสนิทสะท้อนกับแสงจากกองไฟเป็นประกายวิบวับราวกับอัญมณีแต้มถึงกับตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกไม่กล้าแม้แต่จะปลุกสวยที่กำลังนอนหลับอยู่เพราะเกรงว่าเมียจะตกใจกลัวจึงได้แต่นั่งนิ่งเงียบไม่ไหวติงอยู่อย่างนั้นทั้งคืนรุ่งสางวันนั้นแต้มที่นอนไม่หลับทั้งคืนก็ได้พยายามทำตัวให้เป็นปกติเขาลงเรือนไปตักน้ำใส่ตุ่มเหมือนทุกวันขณะเดินผ่านใต้ถุนบ้านตาก็ชำเลืองมองไปยังจุดที่เห็นงูยักษ์เมื่อคืนแต่เขากลับพบว่าร่างของงูใหญ่ได้หายไปแล้วมีแต่ชายแก่แปลกหน้าคนเดิมที่นอนอยู่บนแคร่หลังจากทุกคนตื่นนอนและทานข้าวปลากันเสร็จเรียบร้อยชายแก่ก็ได้ร้องขอให้แต้มเดินไปส่งแกที่หมู่บ้านน้ำอู่นด้วยความที่แต้มเกรงว่าสวยจะกลัวจึงไม่ได้พูดอะไรและรับปากจะไปส่งลุงที่หมู่บ้านนั้นเองระหว่างทางด้วยความกลัวกับภาพที่เห็นเมื่อคืนทำให้แต้มเดินตามหลังลุงโดยเว้นระยะห่างพอสมควรทั้งคู่เดินเรียบลำน้ำที่แห้งเหือดจนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ยังพอมีน้ำลงเรืออยู่จู่ๆลุงแกก็หันมาพูดกับแต้มไอ้ทิศเอ้ยส่งลุงแค่นี้ก็พอเดี๋ยวลุงจะเดินข้ามแม่น้ำตรงนี้แหละจะดีเหรอลุงตรงนี้น้ำมันยังลึกอยู่นะครับเอาตรงนี้แหละเพื่อนลุงมันก็อยู่แถวๆนี้แหละพูดจบลุงแปลกหน้าก็เดินลงไปในน้ำทันทีด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต้มจึงยังไม่ยอมกลับบ้านเขามองดูลุงคนนั้นเดินไปจนถึงกลางลำน้ำแต่แล้วอยู่ๆลุงก็หยุดเดินก่อนจะหันกลับมาตะโกนหาแต้มที่ยืนมองแกอยู่ริมตลิ่งไอ้ทิศเอ้ยเอ็งไม่ต้องทิ้งบ้านไปทำงานต่างถิ่นแล้วนะข้ามาถึงที่นี่แล้วต่อจากนี้ไปลำน้ำอู่นจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์แล้วแหละพูดจบน้ำวนขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นกลางแม่น้ำอู่นกลืนร่างของลุงแปลกหน้าลงไปในน้ำแต้มร้องโวยวายด้วยความตกใจกลัวว่าแกจะจมน้ำตายแต่ทันใดนั้นเองลุงแปลกหน้าคนนั้นก็ได้แปลงกายเป็นร่างงูใหญ่โผล่ขึ้นมากลางน้ำวนลำตัวของงูยักษ์ยาวสุดลูกหูลูกตาตามลำตัวมีเกล็ดสีดำนิ่มเป็นประกายระยิบระยับบนหัวของงูนั้นมีหงอนสีแดงแวววับเหมือนกับทับทิมงูตนนั้นกำลังจ้องมองมาทางแต้มด้วยความตกตะลึงจนก้าวขาไม่ออกแต้มได้แต่จ้องมองงูใหญ่ตนนั้นดำน้ำหายไปในลำน้ำจนกระทั่งพื้นน้ำกลับมานิ่งสงบอีกครั้งเมื่อแต้มตั้งสติได้เขาก็หันหลังวิ่งกลับบ้านในทันทีพอมาถึงบ้านสวยที่เห็นแต้มกลับมาด้วยท่าทางลนลานก็ถามขึ้นเป็นอะไรไปพี่หน้าตาตื่นมาเชียวไม่มีอะไรหรอกพอดีตอนเดินกลับมาพี่เจองูตัวใหญ่น่ะก็เลยตกใจนิดหน่อยแต่ไม่กล้าเล่าสิ่งที่เขาพบเจอให้สวยฟังเพราะเกรงว่าสวยจะตกใจตกเย็นวันนั้นในขณะที่พวกเขากำลังจะเข้านอนจู่ๆก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักและฝนนั้นก็ได้ตกติดต่อกัน3 วัน 3 คืนจนทำให้น้ำในแม่น้ำเต็มคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับลุ่มน้ำอู่นอีกครั้ง
แต่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะไปทำงานในเมือง และหันกลับมาทำการเกษตรอยู่บ้าน แม้ในใจเขาจะหาคำตอบไม่ได้ว่าลุงแปลกหน้าที่กลายร่างเป็นงูยักษ์นั้นคืออะไรกันแน่ แต่ลึกๆแล้วเขาก็เชื่อว่าลุงคนนั้นคงเป็นปู่พญานาคที่มาจากเมืองหนองหานเพื่อนำความอุดมสมบูรณ์กลับมาให้ลำน้ำอูนอีกครั้งก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องปู่นาคแม่น้ำอูนใครที่ดูคลิปแล้วหลอนจนนอนไม่หลับเราขอแนะนำจีไนท์สมุนไพรที่ช่วยให้หลับสนิทตลอดทั้งคืนด้วยส่วนผสมของคาโมไมล์และเห็ดลิ้นจือช่วยให้หลับสบายและตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่นมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสบิ๊กซีแฟมิลี่มาร์ทและวัตสันราคาเพียง220 บาทเท่านั้นใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ